มันคงเฟี้ยวที่สุดนี่คือ Buzzing Thailand รายการที่จะพาศิลปินไอดอลหน้าใหม่ Buzz Because of You I Shine ออกเดินทางไกลไปด้วยกันครั้งแรก Buzz จะต้องออกจากเมืองที่แสนวุ่นวายเดินทางไปเที่ยวภาคใต้ของประเทศไทยผ่าน 6 จังหวัดพังงากระบี่ตรังนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีและภูเก็ตระหว่างทางวงบัสจะได้พบกับโลกใหม่ๆผู้คนใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆและยังมีเกมการแข่งขันเพื่อสะสมคะแนนหาผู้ชนะจะเป็นอย่างไรเมื่อน้องๆวงบัสจะต้องไปลุยไปซิ่งด้วยกันนานถึง15 วันถึงเวลาแล้วที่จะออกเดินทางไปพร้อมกัน Buzzing Thailand Go!เป็นคนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยวสุดๆ I wanna be a treasure ก็ไม่รู้ว่าฉันจะมีสิทธิ์ไหมเธอคงจะเฟี้ยวก็จะโดนใจแค่ที่ยิ้มกับเธอเพลินได้เดินข้างเธอ You're driving me crazy I need you oh baby ได้เดินข้างเธอมันคงเฟี้ยวที่สุด You drive me crazyอันนี้ถ่ายแล้วพี่มาแล้วครับ อันนี้เพิ่งมาครับเพิ่งมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิสวัสดีฮะทุกคน สวัสดีครับทุกคนบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ผมนอนเต็มอิ่มสุดๆแบบ10 ชั่วโมง10 นาทีนี่เห็นไหมดูแล้วยังดีอยู่ตอนตั้งแต่เช้านี่เปิดรายการอะไรหรือเปล่าเนี่ยตี 4 กว่าเปิดรายการตี 4 กว่ากลับมาจากตัวตียังไม่ได้นอนไปกันต่อตื่นเต้นมากครับที่จะได้บินไม่ได้บินมานานนะปีใหม่ก็ไม่ได้บินปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนคิดว่ามันจะมาทริปเที่ยวใช่ไหมแต่ว่าพอดูตารางแล้วมันมีอะไรที่ต้องทำเยอะมากเลยก็เลยไม่รู้ว่าเราจะได้เที่ยวจริงไหมตอนนี้ก็อยู่ที่ดอนเมืองนะใช่สุวรรณภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่สุวรรณภูมินะ ตอนนี้เราก็เป็นเช็คอินกันนะครับทุกคนไป LA หยอกวันนี้เราไปภูเก็ตคือเขาบอกว่ามิชชั่นมีทุกอย่างเลยคือมันจะเริ่มตั้งแต่แบบที่นั่งในเครื่องบินว่าแบบเราได้นั่งตรงไหนอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยคือผมบอกคือผมบอกใช่ก็คือตอนนี้มิชชั่นกำลังจะเริ่มแล้วใช่ตอนนี้ใกล้เริ่มแล้วผมพูดทีว่านอนมาประมาณ15 นาทีผมให้เพราะว่าวันนี้วันที่26 มีนาเรามีงานโตตี้ก่อนหน้าที่บัสทั้ง12 คนจะมาถึงที่สนามบินพวกเขาได้ไปร่วมเดินพรมชมพูและเพอร์ฟอร์มในงานโตตี้มิวสิกอวอร์ดกันมาที่สำคัญยังได้รับรางวัลกลับมาถึง2 รางวัลรางวัล Best Music of the Year ประเภท Male Group ได้แก่ Because of You I Shine Buzz ครับอยากจะบอกว่าพวกเราก็จะตั้งใจพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดให้คู่ควรกับรางวัลที่ BS มอบให้พวกเราครับผม Best Performance of the Year ได้แก่ Buzz BS ครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็ช่วยให้พวกเราได้รับรางวัลนี้ครับผม Best Performance ดีใจมากๆครับผมรางวัลนี้คงมากครับขอบคุณครับขอบคุณโตตี้มิวสิกอวอร์ดและ BS ทุกคนเลยนะครับยินดีด้วยนะบัสพอเราเสร็จงานโตตี้เสร็จแสดงเสร็จปุ๊บงานประกาศรางวัลถึงปุ๊บเราก็กลับมาจัดกระเป๋าแล้วก็รีบมาแต่ว่าเอาจริงผมบอกเลยนะครับผมรับรางวัล2 รางวัลเนี่ยทำให้ผมไม่ง่วงเลยครับผมมีแรงคุณเมื่อกี้ผมบอกเลยมีเสียงกลด้วยด้านหลังอะอ้าวจริงเหรอไม่จริงอ่ะพี่ผมบอกเลยตอนเนี้ยบัสตอนนี้มี11 คนเพราะมีคนนึงนะครับผมลืมบัตรประชาชนที่บ้านกันเลยต้องไปเอาจริงเหรอ KP เราเนี่ย KP สมาชิกคนที่12มาถึงแล้วไหนเกิดอะไรขึ้นโดนเจอตั้งแต่เริ่มทริปแล้วผมเมื่อกี้นั่งรถมาพร้อมเพื่อนออกมาตอนตี 4ปรากฏว่านั่งอยู่คุยกับไปมาปุ๊บบอกเฮ้ยเหมือนลืมบัตรประชาชนนี่ก็บอกเปิดไฟฉายดูฟักเฮ้ยลืมเหมือนกันก็เลยบอกพี่ฟุกว่ากลับไปเอาบัตรประชาชนก่อนได้เปล่าว่านั่งรถกลับไปคนเดียวมาถึงสนามบินทันเวลาก็โชคดีแล้วนะครับคุณพลสำหรับการเดินทางในประเทศถ้าใครลืมบัตรประชาชนเหมือนขุนพลสามารถยืนยันตัวตนด้วยใบขับขี่บัตรนักศึกษาหรือสำเนาบัตรประชาชนได้นะครับหรือเดี๋ยวนี้เขามีแอปพลิเคชันไทย ID เป็นการยืนยันตัวตนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์
ก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับ เล่าว่าเอไม่ได้ลืมแต่ผมมันลืมคนเดียว โดนเจิมแต่เริ่มทริปเลยครับผม เฮ้ย ไปเท่ซะแล้วไง เท่นะมาครับตามผมมาครับ ฟอร์เซนฮอร์โมนที่สองคือครับนี้ฟอร์เซนที่เป็นเอลซ่าครับ เปิดรายการยงอาราเวิลด์ let's go This is the final call. บัสครับ นี่มันไฟนอลคอร์แล้วนะครับ แค่เริ่มทริปก็มีเรื่องให้ต้องซิ่งกันแล้วเหรอเนี่ย อ้าวบัสวิ่งด่วน ตอนนี้เราก็ใกล้จะตกเครื่องแล้วต้องวิ่ง นี่แหละคอนเทนต์รายการบิน6 โมงตอนนี้ตี5:50ผ่านนกคอไปกดยูแล้วตกโอเคครับ ตอนนี้ก็ไปเลยเร็วพี่ชาย ไม่ได้เลยฮะอันนี้ ยังไม่ทันออกจากกรุงเทพเหงื่อก็ออกกันซะแล้ว รีบขึ้นเครื่องกันเถอะครับทุกคน ตอนนี้บัสทั้ง 12 คนก็ได้เดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ มุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต จุดเริ่มต้นการเดินทางท่องภาคใต้ของพวกเขา การผจญภัยเดินทางไกลด้วยกันครั้งแรกของบัสได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว Hello, we are landing at Phuket Station and today we gonna go ไปไหนวะ ไม่รู้ 现在已刚到登机。 ตากล้องประจำทิศ ถ่ายมาถ่ายกลับเอาดิ ถ่ายมาถ่ายกลับเอาดิ ผมมีอะไรจะให้อ่ะ เอาอีก เลิฟยูเห็นตรงนั้นไหมฮะ มาคริสฮะเขาก็เป็นเหมือนผมนี่แหละฮะเขาแค่ตั้งสติไม่ได้ก่อนสตาร์ทนะเขาก็เลยเป็นอย่างนั้นดูว่าเขาจะได้เอากระเป๋าในวันนี้ มีใครยังไม่ได้กระเป๋าบ้างอีกไหมครับ ถ้าได้กระเป๋ากันครบแล้ว เรามาถ่ายรูปเช็คอิน ยืนยันว่าเรามาถึงภาคใต้แล้วกันหน่อยดีกว่า ก็จริงผมดีใจมากนะเพราะผมแบบว่าติดตามฮอร์โมนเลยดูแบบโปรตีนฮอร์โมนวันนี้ได้เหมือนว่ามาถ่ายรายการแบบว่าฟิวนะ แต่ถ้าถามแบบโปรตีนฮอร์โมนเนี่ยต้องรู้จักใช่ไหม ต้องแบบว่าไอ้นั้นอะส้มๆอ่ะทีมส้มอ่ะ มีทีมสีส้มชื่อว่าอะไร อย่างนี้ไง ตาส้ม สารส้มใช่มีพี่เจอะไรอย่างงี้ป่ะ เฮ้ย นั่งรถออกจากท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตไม่ถึง 20 นาที ก็ได้เวลาทานอาหารมื้อแรกที่ภาคใต้กันแล้ว มื้อนี้เราพาบัสมาที่ร้านโต๊ะแดงบ้านอาจอ ร้านโต๊ะแดงบ้านอาจอเป็นร้านที่เสิร์ฟอาหารภูเก็ตที่รับประทานอาหารกันในครอบครัวมามากกว่า 100 ปี ยืนยันความอร่อยด้วยการได้รับคำแนะนำจากมิชลินไกด์ถึง 3 ปีซ้อน อะไรนะเนี่ยมึงออก ไม่ดีน่ากินเลยโอ้เคยได้ยิน อันเนี้ยแค่หมูเองอร่อยแล้วส่งมาเลย ต้องมีอะไรบางอย่างให้เราทำดิหรือว่าถ้าเราทำทั้งหมดการทุกการกระทำมันจะมีแบบภารกิจเว้ย คือเราจะได้กินแต่มันง่ายไป ผมว่าอยู่เลยเอาสมุดมาว่าวิวน่ารักมาก นอกจากร้านอาหารแล้ว ที่บ้านอาจอยังมีคฤหาสน์เก่าเกือบ100 ปี ที่ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย
เราลองไปดูกันนะครับ แล้วพาไปชมบ้านนะคะ ไปครับไปครับ ไม่อร่อยอ่ะ ฮะ ไม่อร่อยเนี่ย ทำไมถึงอร่อยนะคะ อันนี้ถูกทำมา อันนี้เป็นอาหารที่เลี้ยงลูกมา เป็นตัวพวกผมเป็นลูกฝากลูกเร็วเนี่ย ถ้าลูกขนาดนี้ตายเลยฉันไม่ต้องทำอะไรแล้ว เข้าบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักตากอากาศหลังแรกในจังหวัดภูเก็ต บ้านตากอากาศนี่คือแบบมันต่างอะไรกับบ้านเวลาเลยตัวนี้ บ้านพักตากอากาศเมื่อก่อน ถ้าเป็นคนสมัยนี้เขาต้องไปสร้างติดทะเลเลยถามพระเจ้าว่าทำไมถึงมาสร้างตรงนี้แกบอกตรงนี้มันคือที่ฮวงจุ้ยดูไว้คนจีนจะถือฮวงจุ้ยเป็นหลักในจังหวัดภูเก็ตมีตัวมังกรอยู่3ตัวที่1อยู่ในเมืองตัวที่2อยู่ที่แหลมพรหมเทพแล้วก็ตัวสุดท้ายคืออยู่ที่นี่เพราะนั้นตรงนี้คือเป็นตัวมังกรตัวหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต ออกเดินทางจากกรุงเทพกันตั้งแต่เช้ามืด ตอนนี้เป็นเวลา 11:30 แล้ว ดูท่าทางทุกคนจะอ่อนเพลียกันสุดๆ ก่อนที่จะไปซิ่งกันต่อ เรามาแวะให้บัสได้พักผ่อนเก็บแรงกันที่โรงแรมในทอนบุรีบีชรีสอร์ทกันหน่อยดีกว่า แยกกันไปนอนเก็บแรงให้เต็มที่เลยนะทุกคน แต่เหมือนจะพักผ่อนกันได้ไม่นานเท่าไหร่ ก็มีโจทย์พิเศษจากพี่ยงโปรดิวเซอร์ของเราเด้งเข้ามาซะแล้ว บัสทั้ง 12 คน ถ้าพร้อมแล้ว ให้ออกจากห้อง เดินผ่านบริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรมไปที่ริมชายหาด หน้าโรงแรมจะมีร้านพิซซ่าอยู่ขวามือ กลุ่มแรกที่ไปถึงให้รับพิซซ่ามา2ถาด จากนั้นให้เดินข้ามถนนมายังชายหาด บนชายหาดจะมีผ้าขนหนูสีน้ำเงินอยู่บนพื้น พร้อมกับซองจดหมายสีเหลือง รอจนกว่าสมาชิกจะมาถึงครบ 12 คน แล้วให้แบ่งกันกินพิซซ่าให้หมด นำกล่องไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อย แล้วถึงจะเปิดอ่านจดหมายได้ ทุกคนต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายใน 6:37 นาที นี่คือกลุ่มแรกนะครับที่เราจากห้องมาคุณรู้ได้ไงว่าเราเป็นกลุ่มแรกผมไม่รู้แหละแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามั่นใจว่าพวกเราเป็นกลุ่มแรกแน่นอนสายเลือดแพนเทอร์มันใช่อ่ะเก็ตปะนี่ฮะเวลาตอนนี้6:03 นาทีอย่าบอกเลยนะว่าภารกิจเนี้ยมันดีเทลสุดๆเลยเมื่อกี้อ่านแบบมีทุกสเต็ปมีทุกขั้นตอนที่เราใช่มีขนาดแบบว่าให้เราเดินข้ามถนนแล้วก็ต้องมองซ้ายก่อนแล้วก็ต้องมองขวาก่อนทีนึงนะครับเพื่อเช็ครถนะฮะเพราะถ้าเกิดไม่มีรถเนี่ยเราก็ต้องเดินได้แต่ถ้ามีรถก็จะโดนรถชนใช่ถ้าตรงตามบิวนะพอเราผมเปิดผมจะเจอกล้องมาเฮ้ย3 2 1ไปเฮ้ยไม่รู้มาก่อนเลยเขาบอกว่าถ้าเราเจอกล้องเนี่ยเราว่า Oppo ได้3 2 1โอเคครับผมสวิตช์มากล้องนี้แล้วพี่พร้อมยังโอเคสวัสดีครับเช้าที่สดใสนะ ก็ว่าแล้วต้องมีกล้องรออยู่นะห้องแน่ๆเลยเช้าแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:04 นาทีนะ 6 เย็น6 เย็นนะฮะไม่ใช่ช้านะฮะ Hello welcome to หมีบล็อก ผมอยากไว้สามหน้าเลยอยากไว้ใส่ไว้เลยไว้เพื่อภาพเรียบรู้ไหมเพื่อนตลกไหมผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนที่หมายถึงแบบคนข้างนอกน่าจะคิดว่าโอ้เราเป็นยูทูบเบอร์พวกเรามีกล้องเดินถ่ายยูทูบเบอร์แต่หารู้ไหมพวกเราคือยูทูบเบอร์ไม่ใช่หารู้ไหมพวกเราคือยูทูบเบอร์เฮ้ยนั่นคือร้านพิซซ่าที่ผมบอกนี่ไงนั่นสฟิชเชอร์แล้วเขาให้ผมมารับแฟร์ขอเอาไปเลยแล้วกันไม่ได้จ่ายเงินหรือยังนะฮะจ่ายรอไม่เชื่อเอ้ย what are you doing what are you doing โบเฮ้ยมาแล้วเลยมาเร็วจังก็คุณเร็วพิซซ่าความเร็วพิซซ่านี่น้องแล้วก็แอปพิเศษกับมันนะฮะแอปพิเศษไปแล้วไปทะเลอยู่ไงแล้วผมก็กำลังเดินลงมาอยู่ดีเนี่ยมีไอเดียปิ๊งขึ้นมาในหัวว่าพิซซ่าเนี่ยอาจจะมีจำกัดแล้วถ้าเราไปช้าจะไม่ได้กินงั้นเราต้องวิ่งแล้ว มีสระน้ำด้วยครับอยากว่ายน้ำมากเลยอันนี้เขาเรียกว่าหาดเลยนะหาดทรายเลยขึ้นไม่ใช่หาดเดี๋ยวตอนนี้เราทำภารกิจผิดหรือเปล่านะบอกว่าให้เราหาผ้าขนหนูสีน้ำเงินอันนั้นหรือเปล่าแต่มันดูเหมือนจะไม่ใช่เลยเราลองหาก่อนผ้าขนหนูมันจะต้องมีซองจดหมายสีเหลืองอันไหนนั่นเหรออันนั้นเลยเหรอไปได้มันเหมือนจะมีซองจดหมายใช่ด้วยใช่ซองจดหมายของไม่เละอย่าเพิ่งเขาบอกรอก่อนในระหว่างที่ทุกคนวิ่งนะฮะเราก็มีกล้องนี้จองแอร์ไทม์คนเดียวเดี๋ยวถ่ายไปอวดแก๊งไทยชยานนท์กันครับว่าถึงแล้วนะครับนั่งรอคืออีกแก๊งหนึ่งนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด
ครึ่งบัสแล้วนะครับ6คนอีก6คนอยู่ที่ไหนนั่นสิอลันอีกครึ่งบัสอยู่ไหนเนี่ยเหมือนจะมีคนไม่ได้อ่านโจทย์นะเนี่ยมัวทำอะไรกันอยู่เขาไปกันหมดแล้วก็เขาบอกให้รอที่ห้องพี่มาให้รอที่ห้องอ่านโจทย์ดีๆนะครับเฮ้ยเร็วๆ ไม่กันหมดแล้วเด็กๆต้องพร้อมแล้วให้เอามือถือ Oppo มาถ่ายโชว์ว่ากลุ่มตัวเองตั้งคุณค่าสูงสุดแล้วออกจากห้องเลยเรื่องสุดตื่นเต้นสุดนะไปก่อนแล้วเนี่ยห้ามทำเกินแบบ6:37ตอนนี้6:11เลยพ่ออ่ะเราคุมร้ายแน่นอนนะโดนอะไรแน่นอนอ่ะเดี๋ยวนะอ่านละเอียดกันนิดนึงนะรออยู่นะครับน้องโอ้ยตอนนี้นะครับเราก็บอกเลยว่าคือเราอ่านไลน์แค่รอบเดียวแล้วเราก็แบบนั่งคุยกันในห้องน้ำเพราะว่าในห้องห้องนอนมันหนาวใช่เราก็เลยแบบลืมอ่านไลน์อีกรอบนึงเพราะว่าเขาบอกว่าเด็กๆรอบนห้องนะเดี๋ยวไม่ต้องออกจากห้องแต่เราเพิ่งเห็นว่าเราไม่มีภารกิจจะทำ6 โมงต้องรีบออกจากห้องเพื่อไปทำภารกิจแล้วเราก็เลยบ่นกันอยู่ว่าเราก็เลยบอกว่าภารกิจคือให้เราซ่าแล้วไม่ดูไลน์เลยแต่เราบ่นกันอยู่แล้วเขามาแล้วเขาแบบช้าช้าเร็วๆอ้ายจังเลยหิวแล้วครับเงินเป็นยามเช้าที่สดใสพวกเราตื่นเช้าเราได้ทำอะไรเยอะพระอาทิตย์อันนี้พระจันทร์นี่อ๋อพระอาทิตย์แวกพระอาทิตย์กำลังลงด้วยตอนนี้บัสมีมาทั้งหมด9คนแล้วเรายังเหลือขาดอีก3นะครับก็คือคอปเปอร์พีมแล้วก็คอปเปอร์พีมไทยนะครับคอปเปอร์พีมอะไรก็คอปเปอร์ขอโทษครับทีมอ้าวทางนี้ก็ดูไม่รีบกันเลยนะครับเนี่ยมีฝรั่งทำมืออย่างนี้ให้ผมอะผมต้องตอบว่าอะไรเร็วyeah start yeah bro yeah no a little bit แอมแบบThailand เขารู้อยู่แล้ว What you say bro My name is Thai Oh yeah Where you from Russia Nice to meet you Thailand food Yeah Who is the most handsome Which one no one Yeah most เขาบอก no one ไงไม่มีสักคนเลย No one Okay I understand Take Thank you Bye see you ตอนนี้คือเรารออะไรพี่ภารกิจเนี่ยไม่ตอนเนี้ยคนเรายังไม่ครบป่ะว่ะทีมไฮเปอร์คือจริงๆนะตอนเนี้ยพิซซ่าร้านนี้พิซซ่าอยู่ขวามือแสดงว่าเราเดินตรงไปสถานตรงข้ามใช่เพราะมีคนมารับพิซซ่าแล้วก่อนเดินข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวาที่เราบอกห้ามมองขวามองซ้ายนั้นมองซ้ายมองขวาคุณใช่ครับเฮ้ยเราไปหาเพื่อนก่อนนะนี่ไงเพื่อนเราปะใช่ฮะนี่ไงเดี๋ยวนะทะเลหรือที่วะเฮ้ยเฟนวิ่งทำไมอะปิงเปอร์ทำไมยังถ่ายวอลกันอยู่อ่ะไม่อ่านบีฟเหรอเหมือนเราไงเหมือนพี่ไงอะไรเราในห้องอ่ะไม่ทำให้มีกล้องไปก็หลังจากกล้องเปิดมาเจอกล้องอันนี้ก็บาแล้วบัสเรามาครบกัน12คนแล้วเรามากินพิซซ่ากันโอเคได้มากินกันเรื่องกินนี่ไว้ได้ผมดูพูดจริงนะว่าข้างล่างมันต้องมีอะไรเขียนไว้แน่นอนก่อนไม่ใช่ไม่มีอยู่ตรงนี้บอกเลยครับของกินเนี่ย2 นาทีก็พอแล้วครับคุณกินพิซซ่าอันนี้หน้าอะไรเนี่ยพี่ไทยน่ารักมีอะไรน่ารักได้ TikTok ก็เลยนะครับผมอันนี้น่าชิดอันนี้น่ารักเฮ้ยทำไมคุณเอาไปซื้ออย่างนี้เหรอคุณขโมยอย่างนี้เหรอทุกคนดูนะครับตอนนี้พี่รันคนดูเขากำลังเก็บประสบการณ์พวกเราอยู่เป็นลีดเดอร์ดีๆคนอ่านเนี่ยเขาอยู่ไหนผมมองเป็นยาวมากเราต้องรับผิดชอบความสะอาดที่ทะเลนะฮะโอเคพระอาทิตย์ใกล้ตกดินละเราน่าจะได้ใกล้เปิดซองทองแล้วฮะของพวกเรารับภารกิจ let's go เราทำตามโจทย์ครบทุกข้อแล้วได้เวลาอ่านซองเหลืองกันแล้วครับโอเคครับสวัสดีบัส because of you I shine ทั้ง12คนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Buzzing Thailand นี่เป็นครั้งแรกที่น้องๆบัสทั้ง12คนได้ออกเดินทางไกลท่องเที่ยวประเทศไทยไปด้วยกันโดยครั้งแรกนี้เราเดินทางลงมาภาคใต้เป็นเวลานาน15 วันพูดเป็นเล่นแต่ว่าจริงอยู่เป้าหมายสูงสุดของการเดินทางนี้คือการให้น้องๆทั้ง12คนได้สะสมประสบการณ์ทำความรู้จักกับคนไทยรู้จักกับประเทศไทยให้มากขึ้น
สิ่งหนึ่งที่บัสทั้ง 12 คนจะได้ทำตลอดทริปนี้คือการสะสมคะแนนผ่านการเล่นเกมและทำภารกิจในแต่ละวันซึ่งจะทยอยแจ้งให้ทราบภายหลังเกินไว้ก่อนเราชนะได้อะไรบอกเนี่ยสปิริตนักสู้อ่ะมาแล้วพี่บัสไม่เคยแพ้เราอยากให้ทุกคนปล่อยใจไปกับการเดินทางจึงไม่อยากให้รู้ว่าแต่ละวันจะต้องเจอกับภารกิจอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้รู้ไว้ก่อนก็คืออย่าบอกนะว่านอกจากจะได้ท่องเที่ยวไปด้วยกันแล้วบัสจะต้องเล่นเกมในแต่ละวันเพื่อสะสมคะแนนเดี่ยวอีกด้วยเมื่อจบทริปผู้ชนะจะมีเพียง2คนที่ได้รับการสนับสนุนค่าตั๋วคอนเสิร์ตตั๋วเครื่องบินและที่พักจำนวน3 วัน 2 คืนเพื่อไปดูคอนเสิร์ตของศิลปินที่ชื่นชอบที่ต่างประเทศที่ต่างประเทศเลยอ่ะคือแบบไปแบบตัวเปล่าเลยวิ่งไปตัวเปล่ามีกระเป๋าใบเดียวนอกจากนั้นคนที่มีคะแนนเดียวสะสมเป็นอันดับที่1จะได้รับพ็อกเก็ตมันนี่จำนวน 20,000 บาทไม่วิ่งแข่งไปแล้วไม่เล่นแล้วเกมนี้ไม่เล่นแล้วและอันดับที่2จะได้รับพ็อกเก็ตมันนี่จำนวน 10,000 บาทไปด้วยครับหวังว่าบัสทั้ง 12 คนจะสนุกกับการเดินทางครั้งนี้อย่างเต็มที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์และได้ความทรงจำดีๆกลับไปทุกคนรู้สึกว่าการแข่งขันได้เริ่มขึ้นแล้วผมรู้สึกว่าไม่มีความปณิประนอมอยู่ในบัสอีกแล้วไม่ยอมใครแล้วนี่คือบัสกิ้งเซอร์ไวโวัลพูดเรื่องการแข่งขันเนี่ยผมว่าไม่มีใครยอมใครก็จริงผู้ชนะเป็นเพียง2 คนเท่านั้นใช่ผมอ่ะกับผมนี่แหละเฮ้ยพูดอะไรอ่ะเพราะว่าด้วยเดี๋ยวอายบอกเลยว่าหลังจากที่ฟังโจทย์มาแล้วครับเราเชื่อว่าเมมเบอร์ทั้ง2 คนเนี่ยน่าจะไม่ยอมกันแน่ๆครับเพราะนี่คือการแข่งขันแล้วครับผมยอมแค่ใจคุณเท่านั้นแหละแต่ใจผมตัวเองผมไม่ยอมผมบอกเลยนะพูดถึงเรื่องการแข่งขันเนี่ยถ้าสมมติย้อนกลับไปดูเนี่ยก็จะรู้นะว่าผมเนี่ยไม่เคยชนะใครเลยจริงฮะผมเหมือนกันบีบทำไมก็น่ารักไงผมบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ผมจะชนะบ้างผมบอกเลยทั้งกีฬาสีทั้งกีฬานู่นกีฬานี่ผมไม่เคยชนะใครเลยป้องกันแต่ว่าบัสซิ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าจะเหมือนเดิมอ่ะรอดูเอานี้ไหมเราเอาแบบถ้าสมมติใครได้ไปอ่ะก็สมมติถ้าเปิดได้ชนะใช่ไหมแต่เราคุยว่าเราไปกัน3 คนถ้าพี่ชนะก็เราไปกัน3 คนเราจะได้เพิ่มความน่าจะเป็นในการจะได้ไปด้วยกันทำไมแล้วอีกคนนึงใครใจผมบอกเลยนะครับทริปนี้มีน้ำตามีน้ำตาด้วยเหรอทำไมอ่ะซึ้งดีใจมีความสุขมีน้ำตา7 8 9 Buzzing Thailand Goหลังจากที่บัสได้รับโจทย์ของการเดินทางในครั้งนี้เรียบร้อยแล้วก็เดินทางมาที่ท่าเรือเอเชียมารีนาเพื่อเข้าที่พักบนเรือในคืนนี้ใช่ครับคืนนี้บัสจะนอนบนเรือเพื่อเตรียมตัวไปดำน้ำในเช้าวันถัดไปและใช่ครับบัสจะได้ไปดำน้ำแบบสกูบาไดวิ่งหรือการดำน้ำลึกเป็นครั้งแรกก่อนเดินทางมาที่ภาคใต้บัสได้ผ่านการเรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในสระว่ายน้ำและทุกคนผ่านการสอบเพื่อลงดำน้ำลึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้บัสทุกคนได้รับใบอนุญาตดำน้ำแบบ Open Water จากพาดีสามารถดำน้ำได้ทั่วโลกที่ความลึกไม่เกิน18 เมตรหากจะดำน้ำลึกกว่า18 เมตรต้องได้รับคำแนะนำดูแลและเรียนรู้เพิ่มเติมจากครูผู้สอนผมเคี้ยวหูไม่ได้ผมเกือบร้องไห้ผมพูดจริงเมื่อกี้ผมเกือบร้องไห้จริงๆแบบผมนั่งรอบันดี้ผมเคี้ยวหูอ่ะเคี้ยวหูประมาณแบบ5 ถึง 10 นาทีอ่ะมันมีแวบนึงผมรู้สึกว่าเดี๋ยวขึ้นมาผมจะไปบอกทุกคนว่าผมไม่เอาแล้วผมไม่ไหวแล้วไม่เอาดิการเคลียร์หูที่พิมพ์วสุพูดถึงเป็นสิ่งพื้นฐานที่จำเป็นมากที่สุดเวลาเราดำน้ำเพราะเวลาดำน้ำแรงดันน้ำจะดันเยื่อหูเราเข้ามายิ่งเราดำลงไปลึกเท่าไหร่ความดันก็ยิ่งเปลี่ยนจะทำให้เรารู้สึกตึงหรือเจ็บหูได้การเคลียร์หูจะช่วยปรับสมดุลความดันภายในกับภายนอกของหูเราให้เท่ากันครับWe are at the mid นะยังไม่ถึง midnight เราจะตามล่าหาคาเคนกันครับหวังว่าจะเจอฉลามนะคะฉลามที่จะไม่กัดเราฉลามในเวลาแบบนั้นเขาบอกเป็นของหายากถ้าอยู่ในไทยแลนด์นะครับดังนั้นถ้าเราเจอฉลามก็จะถือว่าดีจริงๆคือตอนนี้ชิรุ่นว่าชิปดำน้ำก็คือใครจะได้นอนด้วยกันเขานอนเป็นคู่ครับอยู่ตอนนั้นเห็นไหมรูป้าเด็ดก็ตอนนี้เรามาทำอะไรเนี่ยเรามาขึ้นเรือครับพี่เพราะว่าไดฟ์แรกของเราอ่ะมันอยู่ไกลเราเลยต้องขึ้นตอนนี้ใช่แล้วพรุ่งนี้เช้า6 โมงเช้าเราตื่นก็จะถึงที่พอดีนอนเรือครั้งแรกครับพี่ไรเคยนอนเรือไหมไม่เคยนอนเหมือนกันพี่ว่านี้เป็นครั้งแรกของใครหลายคนนะที่มานอนเรือ
ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่เรือสกูบาเน็ตแล้วก็ทริปซิมิลันของเรานะครับก่อนอื่นมีของจะมอบให้เอาเลยขอมอบหมายให้กับคุณพลครับยินดีต้อนรับ Bus Because of You I Shine สู่เรือ Scuba Net Air เรือที่จะพาบัสทั้ง 12 คนไปดำน้ำและจะเป็นที่นอนของพวกเราไปอีก 3 คืน แต่ก่อนหน้านี้บัสทุกคนได้เรียนดำน้ำในสระว่ายน้ำและไปสอบดำน้ำที่แสมสารกันมาแล้วซึ่งบอกเลยเนี่ย Dive Instructor เนี่ยได้แก่ครูหุยครูบอยและจานดำไม่อยากให้อยู่ในน้ำคนนี้โคตรเท่ได้ทำการจัดลำดับนักเรียนดีเด่นไว้ว่าท็อป 3 มีใครบ้าง ก็ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปถาม Drive Instructor ดูครับผม ไปฮะ เดี๋ยวครูขอเริ่มจากอันดับที่ 3 ก่อนนะ อันดับที่ 3 จาก 12 คนค่ะ อันนี้ดีเด่นในเรื่องที่ดีใช่ไหมเก่งใช่ไหมครับ อันดับที่ 3 ได้แก่ขุนพลครูบอยเขาบอกว่าขุนพลลอยตัวได้ดีเพียงแต่ว่ามีปัญหาเรื่องเคหูเล็กน้อย แต่ว่าสกิลดีมาก ขอบคุณครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วโอเคลงให้ได้ก่อนเคหูก่อนเชียร์หูไม่ได้ยิ่งลงยิ่งเจ็บเหมือนกระเป๋าอย่างเงี้ยแล้วแบบมันไม่หายสักทีอะไรอันดับที่ 2 นะครับ อันดับที่ 2 คืออลันมีคนน็อกนั่นเองครับครูก็อลันมีความเป็นผู้นำอยู่ได้ด้วยตัวเองดูบัดดี้แล้วก็ดูทุกคนอยู่นะครับขอบคุณครับและที่ขาดไม่ได้เลยอันดับ 1ครับอันดับ 1นะครับจังครับจังทีโอเคทำไมต้องเป็นจังพี่จังได้เนี่ยเพราะว่าจังทำท่าเหมือนครูได้เลยในน้ำดำคู่ไปกับครูทำท่าเดียวกันเลยครับมันง่ายนะครับที่จะทำได้อย่างนั้นมือเขายื่นมาข้างหน้าเหมือนครูเลยครับแล้วก็นิ่งแล้วก็เนียนไปด้วยกันเลยครับอันนี้ถือว่าเป็นการลอยตัวที่ดีมากครับนะครับเมื่อมีท็อป 3 นักเรียนดีเด่นแล้วเนี่ยก็ต้องมีนักเรียนหลังห้องซึ่งเราจะให้ Dive Instructor นะครับเป็นคนลงมติว่าใครเป็นท็อป 2 จากข้างล่างไปฟังกันนะผมก็ในการที่เราคุยกันแล้วเนี่ยคนที่เราโหวตให้เป็นนักเรียนหลังห้องนะครับเอารองก่อนนะเอารองล่างก่อนคือน้องเน็กครับไม่บวยอาจจะเป็นเพราะวันนั้นเมาเรือหนักแล้วเราก็เลยดูแบบงงๆข้างล่างนะครับกว่าจะต่ำกว่ามาตรฐานนะผมว่า enjoy นะแล้วเราสุดท้ายนะครับคือน้องพีมของเรานั่นแหละครับเมื่อกี้ผมเกือบแบบลงไม่ได้แล้วปวดหูมากเกี่ยวหูไม่ได้ผมเกือบร้องไห้เมื่อกี้น้ำตาไหลเลยนะแล้ววันนั้นเราเป็นคู่บัดดี้ด้วยกันด้วยป่ะใช่แล้วก็ป่วยทั้งคู่ร้องไห้ป่วยทั้งคู่เราต้องย้ำคิดย้ำบอกว่าพีมต้องทำอะไรนะพีมต้องทำอะไรนะอะไรแค่นี้แต่จริงๆแล้วครูดำก็ชื่นชมนะว่าน้องพีมเนี่ยมีความพยายามมากในการที่จะเคลียร์หูลงไปข้างล่างให้ได้นะครับครับผมพยายามแล้วจริงๆเพื่อนลงไป3 คนผมได้ด้านบนเลยจานดำเลือกผมทำไมต่อนะฮะสำหรับวันนี้เรามีสิทธิพิเศษนะครับให้กับนักเรียนดีเด่นอันดับ 1ในการจัดห้องนอนบนเรือให้เมมเบอร์ของบัสทั้ง12 คนก็คือให้ที่ 1เป็นคนจัดห้องให้12 คนจังทีมีใหม่ๆต้องเจอหน่อยโอเคซึ่งถ้าเราพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปจัดห้องนอนและพักผ่อนกันเถอะครับจริงคุณชนะลำบากใจอยู่แล้วเนี่ยห้องนอนของบัสบนเรือ Scuba Net จะถูกแบ่งเป็น5ห้องหมายเลข7 8 9 และ 10เป็นห้องสำหรับ2คนและห้องหมายเลข11เป็นห้องสำหรับ4คนเริ่มจากห้อง 7A ใช่ไหมผมขอเอาเป็นพี่อรันก่อนครับคนแรกเพราะว่าเขาเป็นลีดเดอร์ไงจับไปวางไว้ก่อนพอมีพี่อรันอยู่เนี่ยด้วยความที่พี่อรันเขาเป็นคนโตสุดใช่ไหมเอาแล้วเคมีนี้ไม่เคยเห็นครับเอาเราพีมไปอยู่กับพี่อรันดีกว่า7B เอาแล้วไม่ผมไม่เก่งแล้วเดี๋ยวนี้ผมคุยกับเขาได้ชิวมากเป็นเคมีใหม่ไม่เคยมีแฮชแท็กโน่นนี่มักโน่มักนี่ห้องต่อไปครับผมเราเอาเป็น
เอาเป็นภูแล้วกันนะภูทัชชัยครับภูทัชชัยคู่นี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับแล้วเอาภูทัชชัยไปอยู่กับขุนพลแล้วกันเล่นกันอยู่แล้วอ๋อนี่นะครับย้อนวันถึงสมัยหนุ่มๆทั้งคู่ครับน้องก้าวเอาเป็นพี่จินแล้วกันนะพี่จินใครจะมากับคนเกาหลีฮะเอาเป็นพี่จินกับพี่ไทยแล้วกันนะพี่ไทยสบายอันนี้นึกถึงตอนเพนกวินพอดีเขาบอกว่าเขาสนิทกันผมบอกฮะคู่นี้วันนี้ไม่ได้นอนฮะห้อง10เอาเป็นเน็กแล้วกันเน็กอันนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่คนต่อไปเนี่ยต้องรอลุ้นนี่ที่มีใหม่ๆที่พี่ยงตามหาครับเน็กกับพี่มาร์คครับผมพี่ยงเมื่อกี้แบบ yes อย่างเงี้ยแล้วมันก็เหลือห้องสุดท้ายแล้วดิก็เหลือห้องสุดท้ายแล้วดิก็มีเนี่ยที่เหลือลืมคิดจังฮาร์ดเปอร์แล้วก็เราได้กัน4 คนอบอุ่นครอบครัวแสนสุขว่าเป็นห้องแรกของรายการนี้ที่เราได้มาใช้แสดงว่าเดี๋ยวมันจะต้องสไตล์พี่ยงเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีเวียนที่นอนกันอีกงั้นพวกเราก็ไปเข้าห้องนอนกันเลยครับทุกคนไปนอนกันเถอะคุณน้องไม่เข้านะเริ่มก็ร้องเพลงแล้วนี่นะฮะเราจะอยู่กันอย่างสงบใช่ไหมพี่มาร์คจะอยู่กันอย่างสงบเราจะอยู่กันอย่างสงบนะฮะยิงยาวพรุ่งนี้นอนตื่นยิงยาวเราก็โตแล้วเล็กวันนี้พี่ล่ามโซ่ได้เจอกันพรุ่งนี้บ่ายครับพี่เจอครับลูกผมจะไม่ออกมาครับไม่ออกมาผมจะอยู่แบบเงียบสงบครับผมบอกเลยว่าผมนอนแบบหัวติดจริงๆเพราะว่าขนาดพี่อรันยังแบบว่าตัวพอดีกับเตียงอ่ะผมสูงกว่าพี่อรันนิดนึงก็น่าจะแบบว่าถ้ามันเลยออกมาได้ก็เลยออกมาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือห้องของพวกเรานะครับ4 คนนะครับที่จังเป็นคนผมเป็นคนจังมาพรุ่งนี้น่านอนว่ะนี่เป็นคนที่จะออกไปพี่มามีน้องรักคนใหม่ที่ไม่ใช่ผมนะผมเลยผมอยู่กับเข็มมาร์คคิสและเข็มทิศผมก็ได้เลยครับพักกันหมดแล้วพักกันอีกแล้วนะฮะโอ้แล้วผมโดนทับไม่อยู่เตียงผมนี่เหรอทุกคนนะครับผมว่าเราเปลี่ยนที่นอนเลยฮะที่นอนผมฮะไปนอนไงครับทุกคนสวัสดีนะครับจุ๊บดึกแล้วทุกคนเดี๋ยวให้แบบให้ไม่ต้องพูดเลยแล้วคนจะนอนกันไปเช้าวันต่อมาเรือสกูบ้าเน็ตก็เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันจังหวัดพังงาบัสจะได้ลงดำน้ำที่นี่ทั้งหมด4 ไดฟ์หรือ4 ครั้งครับตื่นมาเจอวิวแบบนี้ก็เมื่อกี้วิ่งกลับไปในห้องไปเอาก็มาถ่ายเพราะว่าพี่ดูดิมันแบบสะท้อนผิวน้ำสวยมากอ่ะตอนนี้พระอาทิตย์ก็เพิ่งขึ้นเลยแล้วก็ผมก็เพิ่งเคยอยู่กลางทะเลตอนเช้าเป็นครั้งแรกครับมันแบบว่ามันมองไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากน้ำแต่ว่ามันสวยมากไม่รู้ทำไมเหมือนกันโอเคทุกคนครับสวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้เรือเราถึงอยู่ที่หมู่เกาะซิมิลันแล้วนะครับเดี๋ยวพวกพี่จะมีการบรีฟในเรื่องของไดไซน์นิดนึงนะครับแต่พี่บอยมีของจะฝากน้องทายนิดหน่อยครับอันนี้ให้น้องทายเลยครับอรุณสวัสดิ์บัสbecause of you I shine ที่2 คนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะได้นอนหลับอิ่มอย่างเต็มที่และเตรียมพร้อมสำหรับเมนเกมแรกที่ทุกคนจะได้เริ่มสะสมคะแนนกันกิจกรรมตลอดวันนี้นะครับมีชื่อว่า Bus Diver Bus Diving นะครับบัสจะได้ลงไปดำน้ำและสัมผัสโลกใต้ท้องทะเลที่จะเป็นประสบการณ์ใหม่ของน้องๆตลอดทั้งวันระหว่างดำน้ำน้องๆต้องถ่ายรูปสิ่งมีชีวิตใต้น้ำและสะสมรูปมาให้ได้เยอะที่สุดเพื่อนำไปใช้เล่นเกมในตอนกลางคืนก็คือวันนี้เราเล่นเกมมันจะยาวเช้าเย็นส่วนกติกาในเกมก็คือก็คือสิ่งที่เราจะบอกให้ทราบอีกครั้งในตอนบอกทำไมตอนนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เราจะบอกให้ทราบอีกครั้งในตอนเย็นหลังจากจบการดำน้ำทั้งหมดนี้ก็คือเดี๋ยวกติกาจริงๆอ่ะคือเราเข้าไปดูใช่คือเราทำไปก่อนทำตามที่เขาบอกไปก่อนก็คือถ่ายสัตว์ทะเลให้ได้เยอะที่สุดการแบ่งกลุ่มสำหรับเกมนี้ได้เกิดขึ้นแล้วเขาแบ่งกลุ่มให้แล้วยังจำการยืนเรียงแถวเพื่อถ่ายภาพนิ่งที่สนามบินกันได้ไหมครับบัสจะถูกแบ่งออกเป็น3 ทีมละ4 คนจากซ้ายไปขวาเราจะนับเลข1 2และ3วนไปจนถึงปลายแถวคนที่ยืนในตำแหน่งเลขเดียวกันจะได้อยู่ในทีมเดียวกันครับทำให้สมาชิกแต่ละทีมเป็นตามนี้
หมายเลข 1 ได้แก่พุทธชัย จินวุก จังทีและคอปเปอร์มีนักเรียนอยู่นักเรียนอย่าเอาเน็กมาผสมปีผสมพอไม่แน่นะผมต่อไปหมายเลข 2 ได้แก่อลัน ฮาร์ด ไทยและเอสิ่งที่คุณต้องการก็เกิดขึ้นแล้วนะครับผมเน็กทีมจ้ะใช่ครับและหมายเลข 3 ได้แก่พิมพ์วสุ Next ขุนพลและมาร์คคริสทีมนี้มีทั้งนักเรียนดีเด่นจากข้างบนและข้างล่างเลยนะมีขุนพลอยู่ด้วยเลยปิดท้ายมาด้วยขอให้สนุกกับโลกใต้น้ำสังเกตทุกอย่างรอบๆตัวให้ดีเก็บภาพสิ่งต่างๆที่เจอขึ้นมาให้ได้เยอะรักนะจุ๊บๆวันนี้ผมเติมเองก็มีอะไรซึ่งนะครับตอนนี้นะครับเราก็แบ่งเป็นกรุ๊ปมีกรุ๊ปแรกคือจินวุกภูคอปเปอร์เดชาวาแล้วก็จังทีนี่คือกรุ๊ป1กรุ๊ป2จะมีฮาร์ดชุติวัฒน์ไทยชนนท์อาชิรวัฒน์แล้วก็อาชิรกรแล้วก็อารันวัชวีนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายคือจะมีพี่ขุนเน็กพีมแล้วก็มาร์คคริสซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยต้องตั้งชื่อกลุ่มของตัวเองทีมไหมมีทีมทีมเราคือวันนี้เรามาดำน้ำทีมคือสัตว์ใต้ทะเลลึกตื่นได้ไหมตื่นก็ได้หมดเลยแต่สัตว์ใต้ทะเลพอเซเว่นเอ็นได้พวกเราแก๊งโลมาเอาก็โลมาเราชอบครับคุณแต่ว่าผมชอบน้ำแต่นั้นฉลาดคนละไม่ที่ผมมาโลมาเนี่ยคือจะบอกว่าโลมาไม่ใช่ปลาใช่ครับใช่ไม่ใช่ปลาเป็นไรโลมาเป็นไรก็เป็นเล่นนมครับใช่ครับมาถึงกลุ่มเรา 7 8 9ไม่ใช่อย่างนี้ตกลงกันอ่ะออก้าหรือวานเพชรฆาตเนี่ยมันคือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสัตว์ที่โหดที่สุดในใต้ท้องทะเลครับใช่ไหมครับเคยเห็นในข่าวอยู่วานออก้าครับครูฝึกอะไรไม่รู้ครับซึ่งบางคนจะคิดว่าฉลามนะครับเป็นสัตว์ที่โหดที่สุดไม่ใช่ครับออก้ากินฉลามเป็นอาหารเช้าครับโดนโลมาทั้งแก๊งลุมนะคุณแน่ใจเหรอออก้าจะกินโลมาให้ดู1 2 3สี่หลามทำไมครับคุณมีเราต้องบอกว่าถ้าเขาบอกว่าออก้ากินฉลามใช่ไหมแต่ฉลามมา4 ตัวฮะออก้าเป็นฝูงเว้ยออก้าไม่บอกมากี่ตัวเรามา4 ตัวไงฉลามระบบเต็มตัวระบบเต็มได้เลย Dive Site หรือจุดดำน้ำแรกของบัสในวันนี้มีชื่อว่า Zodiac ซึ่งอยู่บริเวณเกาะ 5 และเกาะ 6 เป็นจุดสำหรับเช็คไดฟ์ที่ดีของการดำน้ำที่ซิมิลันจุดเด่นของที่นี่คือแท่นปูนหล่อแทนสัญลักษณ์12 นักกษัตริย์รูปปั้นนางเงือกและแท่นปูนหน้าตาคล้ายเจดีย์เป็นศิลาจารึกที่ถูกสร้างเป็นปะการังเทียมอีกทั้งยังเป็นอนุสรณ์ให้กับเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี 2547 อีกด้วยครับเป็นกลมๆขึ้นมานะครับแล้วก็มีราศีต่างๆเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับมันถูกมาเป็น10 ปีแล้วครับยังพอดูลายออกคือคนสร้างหรือว่าเป็นธรรมชาติขึ้นมาครับการสร้างขึ้นมานะครับสุดท้ายขอให้น้องๆโชคดีนะครับกับบรรยากาศใต้น้ำสวยๆนะครับค่อยมาอัปเดตกันว่าพวกเราเจออะไรบ้างไปพบกับบัสไดวิ่งบัสไดเวอร์ก็เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะเขาว่านักเรียนดีเด่นเขาทำกันยังไงมีเพื่อนลงไปขึ้นคนแรกเลยไม่ไหวครับพี่คีผมไม่ได้จริงคืออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมมีแล้วท่าประมาณครับแต่ว่าผมเป็นนักเรียนดีเด่นผมก็จะคิงเนี่ยครับทีมพวกเรานะทีมลงมาแล้วก็ฝากเอาใจช่วยด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ยงทุกคนครับพี่ยงไม่ได้ลงเป็นเพื่อนผมนะครับเศร้ามากเลยครับอยากดำน้ำกับพ่อครับนี่คือการว่ายน้ำแบบดำน้ำจริงๆครั้งแรกของพวกเราจริงมากแล้วถ้าอย่างนี้เรื่องไม่ใช่ในการดำน้ำมาถึงตอนนี้ก็จะไปลงแรกเป็นไงบ้างครับก็โอเคตอนแรกแค่แบบว่าไม่มั่นใจแค่แบบว่าไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่พอมาทำได้แล้วมันก็ชิลคู่เน็กนะครับห้องนอนผมก็คู่เน็กครับแล้วก็ไดวิ่งผมก็คู่เน็กใช่ไหมเน็กใช่ไหมอยากได้ชุดแบบอยากได้รูปแบบตัวเองใส่เวสูทเอาไปเทียบกับพ่อชอบดำน้ำผมเนี่ยมาดำน้ำครั้งนี้ดีอย่างที่วันนี้ตั้งแต่ขึ้นบนเรือมาผมยังไม่เมาเลยสักครั้งหนึ่งเก่งมากเกี่ยวหูได้อยู่ครับไปล้างจมูกมาผมเป็นบัดดี้เขาฮะเดี๋ยวทำสัญญาณมือขึ้นคู่มาดูเขาว่าวันนี้กี่หลามจะเหลือกี่หลามบอกว่าเลยทีมเราเนี่ยมีท็อป1 คนคือผมมีรองท็อปเขาเรียกอะไรแบบท็อปล่าง2 คนซึ่งในทีมเราเนี่ยก็มีคนที่เคี้ยวหูไม่ได้2 คนหรือว่าเคี้ยวหูยาก2 คนนี่คือผมกับทีมกลมจริงๆใช่ไหมไม่ยอมสุดมันฟรีแลนซ์ครับฟรีแลนซ์รับบทถ่ายรูปแต่กล้องมันจำกลุ่มนะออก้านะครับผมบอกเลยว่าศึกนี้ทีมผมต้องเป็นศึกน้ำเฮ้ยฮักชูอะไรครับผมป่าปฏิเค้กป่ะ
บัดดี้เช็คคือการจับคู่กับบัดดี้เพื่อตรวจสอบการทำงานของอุปกรณ์ดำน้ำของกันและกัน เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องทำเพื่อความปลอดภัยกันทุกครั้งก่อนลงดำน้ำครับในการลงดำน้ำแต่ละครั้งทุกคนจะมีอากาศในถังทั้งหมด200 บาร์ปริมาณในการใช้อากาศขึ้นอยู่กับการหายใจใต้น้ำของแต่ละคนเราควรมีอากาศเหลือในถังอย่างน้อย50 บาร์เพื่อความปลอดภัยก่อนขึ้นสู่ผิวน้ำทุกครั้งครับอากาศมาดมหน่อยเหม็นไหมไม่ต้องดูเกตหายใจสวิงไหมนิดแสดงว่าเปิดวาล์วไม่หมดหันเปิดให้ดีไม่จะยังไงแล้วอ่ะแค่นี้นะ2 หลามชัวสตาฟขอเปลี่ยนกลุ่มได้ป่ะโอเคหายใจเข้าด้วยปากออกด้วยปากคุณเลือกผมไม่ได้เหรอนักเรียนดีเด่นผมเลือกคุณเหรออ๋อหมายถึงว่าด้านล่างแกได้ไปไหนเยอะมากเห็นไหมว่ะเห็นง่ายขนาดนี้เลยน้ำมันใสมากแต่เราไม่เคยเจอปลาตัวใหญ่นี่หรอใช่ถ้าเจอมันจะแพนิคป่ะนะกลัวแบบผมกลัวเกินนะมัวแต่หนีมันไม่ได้ถ่ายมันพี่ถ่ายไปก่อนนะเจอถ่ายไปก่อนถ้าพี่กลัวเราไงเขาบอกฉลามมันไม่กัดนะครับใช่เอาจริงไม่กลัวฉลามกลัวแบบเอาจริงๆลงไปจริงผมว่าผมกลัวหมดอ่ะเอาจริงกลัวจำหน้าตาไอตัวที่บอกว่าจะกัดผมกลัวนี้ปลาสิงโตปลาสิงโตกลัวมากปลาที่เป็นชื่อที่เหมือนปืนปลาวัวกลัวมากปลาวัวปลาสิงโตต้องระวังให้ดีนะครับตอนนี้บัสก็พร้อมแล้วครับที่จะลงดำน้ำในไดฟ์แรกเรามาดูกันครับว่าไดฟ์แรกของบัสจะเป็นยังไงนี่เห็นปลาชัดมาก See you in Ocean World วันนี้ผมบอกเลยว่าผมมีนัดกับอควาแมนไว้ต้องไปสางกันเขามาทำร้ายใครวะแต่ศัตรูแบทแมนชื่อแบทแมนแล้วอควาแมนศัตรูแบทแมนอควาแมนชื่อนะจำไม่ได้ว่ะบอกเลยทะเลอ่ะมันเกิดมาเพื่อผมแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่น่าช่วยแล้วตอนนี้ผมจะเคี่ยวหูให้ได้นะมา2 หลามมาดูว่าเหลือกี่หลามครับครบดิเนี่ยคนนี้เป็นคนถ่ายนะในไดฟ์แรกนะกูคิดนะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนๆยังไม่พร้อมผมก็เลยทำเป็นตัวอย่างเพราะในนี้ผมเป็นพี่สุดนะฮะนี่พูดให้ภูมิใจจริงครับเป็นพี่ชายเลยอุทยานแล้วหรอคือตอนนี้ใต้น้ำเราสวยยังสวยมากโอ้ใส่หน้ากากครับเอาแล้วว่าจะลงแล้วพี่ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นจริงLet's go นะลุยใต้น้ำผมที่เป็นมนุษย์ใต้น้ำนะผมบอกเลยผมแชร์อากาศหน่อยเลกูเลเตอร์ครับผมใส่ในริมฝีปากอย่าตกใจค่อยๆหามีวิธีการหาอยู่โอเคพาดหัวไหล่ขึ้นมาเราเต็มตัวนะครับลง4 คนเลยนะ1 2 3ไป1 2 3 go ให้เอ็นหลังไปทุกคนโอเคไหมโอเคน้ำใสมากจริงน้ำแบบว่ามองเห็นพื้นอ่ะทุกคนดูดิใสมากอ่ะโอเคไหมเยี่ยมเติมลมค่ะตีลังกาเลยอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเลกูเลเตอร์เข้าปากครับเคลียร์หูทุกตอนนะครับไป
แล้วก็ถึงเวลาถ่ายรูปสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลเพื่อนำไปใช้เล่นเกมกันในคืนนี้แล้วครับฝั่งทีมโลมาตากล้องคือจินวุกไหนจินวุกฝีมือการถ่ายรูปจะเป็นยังไงโชว์ให้เราดูหน่อยอ้าวนั่นน้องจังอยากเป็นคนถ่ายบ้างหรอครับดูท่าทีมโลมาน่าจะได้รูปไปเยอะพอสมควรเราแวะไปดูทีมสี่หลามกันบ้างดีกว่าสี่หลามนำทีมถ่ายรูปโดยมาร์คคริสเอ๊ะรูปปั้นนางเงือกเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยหรอครับมาร์คคริสฝั่งออก้าแน่นอนว่าต้องเป็นอลันช่างภาพโนหนึ่งของบัสรับหน้าที่ถ่ายรูปLet's go yeah สวยจริงนะสวยมากน้ำใสมากเฮ้ยรอดแล้วดิบอกเลยผมไม่ต้องกึกอะไรแล้วแต่ละผมคือน้ำลายเลยเคลียร์ได้ละได้ต่อไปร้องไห้ยังไม่ได้แล้วพี่ที่เจออะไรเยอะมากแล้วก็สวยมากเลยแบบเพิ่งเคยลงโลกใต้น้ำครั้งแรกฝึกดำน้ำกันครับจะได้มาดำกับพวกผมได้แรกผ่านไป4หลามเรือ4ตัวไปกันต่อยิ้มโอ้สะอาดแล้วไทยเรียกว่าเจ๋งดีครับเมื่อกี้แบบว่าไดฟ์แรกเอาจริงยังไม่ได้เจอไปขนาดนั้นแต่ว่าตอนเป็นไดฟ์แรกอะมันก็ยังแบบว่าตื่นเต้นอยู่น้ำรู้สึกใสมากดำลงไปแบบเอาจริงเห็นไกลมากอะแบบคนอยู่ประมาณ10 เมตรยังเห็นเลยใช่ตอนน้ำใสมากมันมากครับใต้น้ำก็เจอปลาวัวได้เมื่อกี้ชอบมากครับผมก็เป็นควาแมนแล้วผมจะลงไปใช้ชีวิตกับปลาข้างล่างแล้วครับโอเคจะเป็นไอดอลโลกใต้น้ำแทนผมเจอเยอะมากในทะเลอ่ะแต่ผมไม่รู้เลยว่ามันเรียกว่าอะไรบ้างตอนเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวที่เจอคือปลาวัวมีตัวหนึ่งอยู่รู้จักมีตัวหนึ่งรู้จักเป็นปลาอยู่ในนีโม่ตัวขี้เหลืองๆขาวดำเจออยู่ในไอ้กลมๆที่เป็นนักกษัตริย์อะไรของเขาอ่ะที่เป็นประติมากรรมสวยดีครับเจอเยอะแยะเจออะไรบ้างเจอทุกอย่างที่คุณเจอเลยครับแต่ว่าของผมเนี่ยเมื่อกี้ตอนแรกที่ผมขึ้นมาเนี่ยผมหูอื้อผมก็นึกว่าเป็นอะไรตอนแรกหูอื้อตกใจหมดแต่ความจริงพอเขย่าดูแล้วออกน้ำเข้าหูเฉยทำมันตกใจแพนิคเลยเมื่อกี้แต่ว่าสวยมากไฟกำลังมันสวยมากจริงคนสวยแนะนำให้ไปเรียนดำน้ำครับไดฟ์โปเตโต้ครับจากเกาะ 5 และเกาะ 6 ตอนนี้บัสได้เดินทางมาถึงเกาะ 9 ซึ่งเป็นไดฟ์ไซต์ที่ 2 ที่มีชื่อว่าคริสต์มาสพอยต์หนึ่งในจุดดำน้ำยอดนิยมในเกาะซิมิลันจุดนี้มีก้อนหินขนาดใหญ่และอุโมงค์หินที่ปกคลุมไปด้วยปะการังอ่อนและกระปังหาที่สวยงามเมื่อก่อนที่นี่ปกคลุมไปด้วยหนอนผู้ฉัตรหรือหนอนต้นคริสต์มาสมีลักษณะเด่นคือเกลียวผู้หลากหลายสีสันบานได้หุบได้เราจึงเรียกจุดดำน้ำนี้ว่าคริสต์มาสพอยต์Dive Type นี้บัสจะได้ดำน้ำแบบ Deep Dive ซึ่งคือการดำน้ำที่ลึกกว่า18 เมตรเนื่องจากน้องๆเป็นนักดำน้ำแบบ Open Water ที่มีคุณครูลงไปดำน้ำด้วยทำให้ Dive นี้น้องๆจะลงดำน้ำได้ในความลึกไม่เกิน30 เมตรครับความยากของการ Deep Dive คือยิ่งเราลงไปลึกความดันเพิ่มมากขึ้นก็จะยิ่งใช้อากาศมากขึ้นเมื่อเราใช้อากาศมากขึ้นทำให้เราได้รับก๊าซไนโตรเจนมากขึ้นไปด้วยซึ่งอาจทำให้เกิดอาการไนโตรเจนนาร์โคซิสหรือภาวะเมาไนโตรเจนได้เท่าที่พี่บอยดูจากที่ผิวน้ำเนี่ยนะครับอาจจะเจอดาวเคอร์เรนต์นะครับกระแสน้ำดูดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอเวลาพวกพี่เห็นว่ามันอาจจะเกิดอันตรายเนี่ยนะครับพวกพี่อาจจะพาพวกน้องๆมาเกาะหินไว้หรือหาที่หลบไปอยู่ข้างๆหินโอเคไหมฮะสัญญาณมือนี้คือกระแสน้ำนะครับสัญญาณมือนี้คือกระแสน้ำเพิ่มเติมมันดูดลงไปแรงไม่แรงเกินต้านนอกจากนี้ครูหุยยังเตรียมไข่ไก่และพริกให้แต่ละทีมนำลงไปศึกษาใต้น้ำอีกด้วยฝ่ายของการไม่รู้แค่2 ไฟอย่างนี้เราจะไปต่อที่ลึกแล้วทำไข่แดงให้แตกจะให้รู้ว่ามันยาก
เพราะว่าแรงดันของน้ำที่ดันพริกอยู่แล้วก็สีแดงเนี่ยเห็นไหมว่าพริกเป็นสีแดงเนาะเดี๋ยวลงไปดูกันข้างล่างกันว่าพริกเป็นสีอะไรพวกนี้เป็น biodegradable มันเป็นของที่กินได้ฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถทิ้งเปลือกไข่ไว้ข้างล่างได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันย่อยสลายได้ครับผมโอเคถุงพลาสติกครูจะเก็บกลับขึ้นมาเรามารอดูไปพร้อมๆกับบัสกันครับว่าการตอกไข่ใต้น้ำและสีของพริกใต้น้ำจะแตกต่างจากตอนอยู่บนบกยังไงบ้างอยากเจอเพื่อนกระเบนนะมีพี่อาร์ตหลายคนบอกว่าผมหน้าเหมือนกระเบนเวลาผมยิ้มแบบยิ้มเนี่ยแพนท่าเรย์มันเป็นแบบกระเบนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเคยเจอกระเบนที่น่ารักที่สุดในโลกอะอยู่หน้าคนเนี่ยตอนเนี้ยพูดตรงๆว่าผมคาดหวังมากว่าไดฟ์นี้เราจะเจอสัตว์ที่มันแบบน่าตื่นเต้นน่าตื่นใจแล้วก็นี่เขาบอกว่าไดฟ์นี้จะเจออะไรนะมันก็เป็นลาวหูว่าถ้าจะไม่ผิดครับพร้อมลุยแล้วไดฟ์ต่อตอนนี้ต้องลุกให้ได้ก่อนนะได้คุณได้นะนี่เดี๋ยวมีพลีสคุณลึกขึ้นตรงต่อโอเคนี่ครับพอดีที่เดียวบายบายคุณไนท์ฮะโอเค1 2 3ไปพร้อมนะครับ1 2 3ไปตอนนี้ทั้ง3ทีมได้มุ่งหน้าลงใต้น้ำเพื่อหาจุดทดสอบบทเรียนของเรากันแล้วครับได้เวลาลองตอกไข่แล้วครับน้องๆมาดูกันครับว่าไข่ที่ตอกใต้แรงดันน้ำจะเป็นยังไงเมื่อเราตอกไข่ใต้น้ำลึกแรงดันน้ำจะทำให้ไข่แดงกลายเป็นทรงกลมแตกต่างจากเวลาอยู่บนบกที่ไข่แดงจะดูเหลวทีมวสุตอกไข่แปลกๆนะครับ Next กับมาร์คคริสก็เอากับเขาด้วยเหรอเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องแรงดันน้ำแล้วถึงตาของพริกบ้างแล้วครับมาดูกันครับว่าพริกที่เราเห็นบนบกเป็นสีแดงเมื่ออยู่ใต้น้ำลึกเราจะเห็นเป็นสีอะไรเวลาเราอยู่ในที่บริเวณน้ำตื้นตาเราจะสามารถเห็นแสงได้ปกติแต่ยิ่งเราดำน้ำลึกลงไปแสงสีต่างๆจะถูกน้ำทะเลดูดกลืนในระดับความลึกที่แตกต่างกันไปสีแดงจะเป็นสีที่เดินทางได้ตื้นที่สุดจึงไม่สามารถเดินทางไปที่ระดับความลึกที่น้องๆอยู่ได้ทำให้ตาของเราเห็นพริกเป็นสีดำปล่อยให้ทีมโลมาถ่ายรูปกันไปก่อนเราไปดูฝั่งทีมออก้ากันบ้างดีกว่าครับในไดฟ์นี้ทีมออก้ามีไทยเป็นคนถ่ายรูปถ่ายรัวๆขนาดนี้น่าจะได้รูปมาเยอะเลยเล่นเกมคืนนี้มีรูปไปใช้เพียบสบายหายห่วงทีมสี่หลามที่กำลังสนุกกับการดำน้ำอยู่มีมาร์คคริสรับบทช่างภาพเช่นเดิมแต่เหมือนจะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปกันสักเท่าไหร่แล้วแบบนี้จะมีรูปไปใช้เล่นเกมต่อกับเขาไหมเนี่ยกลับมาที่โลมากำลังดำน้ำไปที่ไหนกันครับนั่นมันสัญญาณมือกระแสน้ำดูดนี่นาดูเหมือนว่าทีมโลมาจะเจอกระแสน้ำดูดเข้าแล้วครับหยุดถ่ายรูปแล้วรีบตามครูหุยไปหลบเร็วแหมจินวุกแวะถ่ายรูปตลอดเลยนะครับรีบหาที่หลบกระแสน้ำก่อนดีกว่าพ้นกระแสน้ำแล้วต้องขอบคุณครูหุยที่ช่วยทีมโลมาของเราด้วยนะครับเมื่อกี้กระแสน้ำมันแรงมากเลยก็เลยแบบไปตรงนู้นแล้วเมื่อกี้นั่งเรือกับม้าแบบมี10 นาทีอ่ะมันไม่เหมือนที่คาดไว้เหมือนแบบกระแสน้ำมันแรงมากก็เลยต้องแบบไปมุดแบบซ่อนใต้ถ้ำอะไรเงี้ยเพราะตรงนั้นแบบกระแสน้ำไม่ค่อยแรงกลุ่มผมโดนหมดเลยก็เลยได้มุดถ้ำเป็นแอดวานซ์ครับเมื่อกี้บอกเลยว่าลมแรงมากแบบแรงมากๆผมโดนน้ำดูดนะฮะน้ำพัดไปไหนไม่รู้เมื่อกี้โคตรไกลแล้วลำนี้เหมือนออกมาจากนั่นในวันพีซอะได้ต่อซีได้ต่อปลากระเบนปลากระเบนไหนปลากระเบนไหนวะบอกเลยนะว่าตอนเนี้ยเมื่อกี้ผมอะถ่ายใช่ไหมเพราะเลนมันเป็นเลนวายผมจะไปถ่ายใกล้มันเลยแบบต้องใช้เวลาเยอะมากในการใช้แรงเยอะในการว่ายเข้าไป
ผมก็รีบว่ายเข้าไปแล้วมันเป็นน้ำแบบว่าน้ำกระแสไหลเร็วมันก็เลยแบบใช้แรงเยอะ เรารอบนี้นะเราเจอปลาหูช้างมันอยู่กันเป็นฝูงเลยแล้วแบบมันไม่กลัวเราด้วยแล้วมันอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรคริสต์มาสทอยคือเป็นแบบที่มันแบบมีหินใหญ่มากแล้วแบบสวยมากคือดูเพลินมากตอนลงไปแบบแป๊บแบบโอ๊ยครึ่งชั่วโมงแล้วต้องขึ้นอะไรเงี้ย ผ่านไปแล้ว2 dive ระหว่างรอไป dive ที่ 3 บัสจะทำอะไรกันอยู่บ้างนะ เราเอาผ้ามาซักกันซะหน่อยนะฮะผ้าผืนนี้เราใช้มา2 dive และต้องซักก่อนซะหน่อยรอ dive ต่อไปก็ปกตินี่ใช้เครื่องซักผ้าอันนี้ก็เราจะมาลองซักมือกันเองเป็นครั้งแรกนะครับผมนี่ขนาดผ้ายังไม่แห้งก็รู้เลยนะว่าสะอาดแล้วอ่ะแล้วก็หอมด้วย เขาบอกว่าตากผ้ากันบนเรือเนี่ยนะครับผ้าแห้งไวมาก แน่นอนอยู่แล้วว่าเรามีลมทะเลใจเก่งมากเลย next ระหว่างการพัก dive ในช่วงทานข้าวกลางวันน้องๆก็มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาเฮ้ยดีนะมองฉันทีพวกเราครับตรงด้านซ้ายตรงนี้เขาเรียกทรีนะครับเห็น3ต้นซ้ายมือของน้องๆไหมครับเนี่ยจะเป็นจุดที่เราลงและสตาร์ทนะครับจากมุมตะวันตกของเกาะ9เราย้ายกันมาที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะ Three Trees เป็นชื่อที่มาจากต้นไม้3ต้นที่ใช้เป็นเครื่องหมายทางเข้าบริเวณนี้มีหินที่สวยงามและมีปะการังอ่อนเป็นอีกจุดที่น้องๆจะสามารถมองเห็นปลาขนาดใหญ่และมีโอกาสเจอฉลามครีบดำปลาสากหรือเต่าอีกด้วยdive นี้นอกจากจะต้องถ่ายรูปสัตว์ใต้ทะเลแล้วบัสทั้ง12คนยังต้องถ่ายรูปรวมใต้น้ำกันอีกด้วยถ่ายรูปรวมบนบกก็วุ่นวายแล้วไม่รู้ว่าใต้น้ำจะวุ่นวายแค่ไหนพร้อมนะเกี่ยวหูปักลงลงน้ำมาไม่ทันไรมาร์คคริสก็เริ่มถ่ายรูปเลยนะครับแต่สิ่งแรกที่เราจะมาทำกันที่ Dive Site นี้คือการถ่ายรูปรวมรีบไปรวมกันเถอะทุกคนจะได้ลุยกับ Bus Diver Bus Diving กันต่อแต่การรวมตัวถ่ายรูปนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับปกติจะรวมบัส12คนบนบกไว้ยากแล้วคราวนี้ต้องมาถ่ายรูปรวมใต้น้ำก็ยิ่งกว่าจับปูใส่กระด้งซะอีกขอบคุณพี่ๆทีม Dive Potato ด้วยนะครับที่มาช่วยกันจับบัสใส่กระด้งพร้อมนะบัสอีกสักรูปครับ1 2 3ถ่ายรูปรวมเสร็จแล้วได้เวลาแยกย้ายไปถ่ายรูปสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลกันต่อถ่ายห่างขนาดนี้จะเห็นอะไรบ้างไหมเนี่ยอลันไม่ทันไรก็เปลี่ยนให้ฮาร์ดเป็นคนถ่ายบ้างทีมนี้เขาทั่วถึงกันจริงๆฝั่งซีหลามก็ไม่น้อยหน้าลุยถ่ายรูปกันเต็มที่เหมือนกันซีหลามอย่ามัวแต่เล่นกันเพลินแล้วลืมถ่ายรูปนะครับครูดำทำสัญลักษณ์มือเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจากอากาศในถังที่200 บาร์ตอนนี้ Next และพิมวสุเหลืออากาศน้อยกว่า50 บาร์
ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องเหลือไว้สำหรับทำเซฟตี้สต็อปเพื่อขึ้นสู่ผิวน้ำเซฟตี้สต็อปคือการพักน้ำด้วยการลอยตัวนิ่งๆที่ความลึก 5 เมตร ประมาณ 3-5 นาทีเพื่อระบายก๊าซไนโตรเจนออกจากร่างกายก่อนขึ้นสู่ผิวน้ำครับเพื่อความปลอดภัยครูดำจึงตัดสินใจให้พาเน็กซ์และพิมพ์วสุขึ้นก่อนและให้ขุนพลกับมาร์คคริสไปดำน้ำกันต่อกับครูกิฟต์เหลือเชื่อแล้วเรื่องต่อคุณอะอีก2 คนไปกับพี่กิฟต์นี่ไม่หมดป่ะหมดได้เลยพี่แล้วคุณจะกดให้มันไม่หมดเพื่อกลับมาใต้น้ำทีมโลมาที่แยกออกมาถ่ายรูปดูจะเพลิดเพลินกับการดำน้ำเสียเหลือเกินนะครับเหมือนจินวุกจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับจินวุกเรียกเพื่อนไปดูเร็วทีมโลมาเจอปลาทูน่าครับกลับมาที่4 หลามหรือจะ2 หลามดีนะดูเหมือนจะถ่ายรูปกันได้เพิ่มอีกเยอะเลยฝั่งนี้เจอปลาไฟฟิชครับฉายาท้ายห้องไม่ได้มาเล่นๆฉายาท้ายฉายาบวยไม่ได้มาบวยไม่ได้มาเล่นๆคนนี้คือเป็น2 คนที่ขึ้นเร็วที่สุด3-4เหลือ2นะจริง3-4เหลือ2ของจริงไหมแต่ผมดำน้ำเก่งขึ้นนะผมแบบไปได้ทุกที่ผมเกี่ยวหูได้อย่างนี้ดีกว่าผมว่าเก่งขึ้นแล้วคือผมแบบมีปากการังผมแบบเข้าไปใกล้เข้าไปซอกแซกได้หมดเลยผมคอมพิวต์แล้วเพราะว่าเกี่ยวหูได้บวยคู่ไม่ได้มาเล่นๆผมภูมิใจบวยคู่แต่บวยคู่พัฒนาแล้วทูน่าตัวใหญ่ๆ2 ตัวทูน่าเหรอทูน่าครับปลาทูน่านี่เลยเหรออยากเป็นเนื้อปลาทูน่าจริงเหรอถ่ายไปเลยปะอยากกินทูน่าครับเพราะเมื่อกี้เจอตัวหน้าตัวใหญ่เท่านี้แล้วตอนนี้อยากกินทูน่าใส่รู้สึกว่าครั้งนี้เรียกว่ากระแสน้ำไม่แรงเท่าได้แล้วครั้งนี้แบบตามสบายกว่าเจอปลาไหลมอลลี่หน้าบางเงี้ยอ้าปากยังไงนะพอเหอะคือแบบตอนแรกไม่อ้าปากแต่ผมเริ่มเข้าไปใกล้มันอ้าปากเหมือนครูว่าจะกัดแล้วนะเป็นบ้านนี่คือบ้านผมเนี่ยถามอากาศเลยได้กินได้ครับไปโดนปริบเจออะไรไหมครับเจอปลาเป้าปลาเป้าหนาวทุเรียนนี่ชื่อเต็มครับนี่ได้เอาจริงแต่รู้สึกว่าได้3มันเหนื่อยกับปกติหมายถึงว่ารู้สึกแบบมันต้องใช้อากาศในการหายใจเยอะมันมากสนุกมากเมื่อกี้ครั้งนี้ผมทำไป12 นาทีทวนเยอะจัดเดี๋ยวมีเขาเรียกอะไรแบบไนท์ไดฟ์ต่อตอนกลางคืนก็เดี๋ยวไปพักก่อนขออนุญาตปิดกลุ่มได้ไหม พิมพ์ขึ้นก่อนทั้งวันเลยเกม Bus Diver Bus Diving ยังไม่จบแค่นี้เรามารอดูกันดีกว่าครับว่ารูปที่ถ่ายมาทั้งหมดจะเอาไปใช้เล่นเกมอะไรอย่าลืมนะครับว่าเราจะมีการสะสมคะแนนรายบุคคลและจะมีเพียงอันดับที่1และที่2เท่านั้นที่จะได้รางวัลสุดพิเศษไปเรามารอติดตามกันดีกว่าครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในทริปนี้ทุกคนจำได้หรือเปล่าว่าถ่ายรูปสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลอะไรกันเอาไว้บ้างเกมที่เราจะเล่นกันต่อไปนี้ก็คือเกมบิงโกครับผมเอาปลาปักไม่เหมือนเลยไอ้ถั่วเขียวหรือเปล่าอันนี้ผมเอากิ่งไม้ไปวางก็ได้นะอย่างเงี้ยต้องเจอให้ได้ทะเลเต่าฉลาม